ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักเล่าเรื่องด้านในเล่าเรื่องนิทานเซนในชื่อชุดเมื่อสิทธิ์พร้อมอาจารย์จึงปรากฏเชิญกดติดตามรับฟังนิทานเรื่องเล่าสนุกลับคมปัญญาที่ฟังแล้วจะอยากเล่าต่อกันนะครับเริ่มจากเรื่องแรกชื่อเรื่องเมื่อไหร่ข้าจะบรรลุธรรมพระภิกษุรูปหนึ่งถามอาจารย์เซนว่าข้าพเจ้าต้องใช้เวลานานเท่าไหร่จึงจะบรรลุธรรมอาจารย์ตอบว่า10 ปีลูกศิษย์ถามต่อถ้าข้าพเจ้าตั้งใจจริงล่ะอาจารย์ตอบว่างั้นก็20 ปีลูกศิษย์ถามอีกว่าถ้างั้นข้าจะทุ่มสุดชีวิตเลยอาจารย์ตอบงั้นก็30 ปีเรื่องนี้อาจารย์ต้องการสอนภิกษุรูปนั้นว่ายิ่งพยายามด้วยตัณหาความทะยานอยากยิ่งห่างไกลจากธรรมธรรมะเป็นธรรมชาติต่อเมื่อลูกศิษย์วางตัณหาความทะยานอยากลงได้เร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งเข้าใกล้ธรรมะเร็วขึ้นเท่านั้นเรื่องที่2เรื่องไม่ใช่แม่น้ำสายเดิมในหมู่บ้านกลางหุบเขาอันเงียบสงบมีวัดเซนเล็กๆตั้งอยู่ริมแม่น้ำสายหนึ่งแม่น้ำนั้นไหลเอื่อยยังไม่เคยหยุดนิ่งสะท้อนเงาภูเขาและเมฆหมอกอย่างงดงามทุกวัน10 หนุ่มนามว่าลิเวมักชอบมานั่งสมาธิริมฝั่งน้ำเฝ้าดูแม่น้ำไหลผ่านอย่างไร้จุดจบวันหนึ่งเขาหันไปถามอาจารย์ผู้เป็นครูของเขาว่าอาจารย์ครับแม่น้ำสายนี้คือแม่น้ำสายเดิมที่ไหลวันก่อนหรือเปล่าครับอาจารย์หันไปมองแม่น้ำเงียบๆแล้วกล่าวว่าไม่ใช่แม่น้ำสายเดิมหรอกน้ำที่เจ้ามองเห็นเมื่อวานได้ไหลผ่านไปแล้วไม่หวนกลับมาลิเวนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนถามต่อว่าถ้าเช่นนั้นอาจารย์ก็ไม่ใช่อาจารย์คนเดิมที่ผมเจอเมื่อวานสินะครับอาจารย์ยิ้มบางๆแล้วตอบอย่างนุ่มนวลว่าข้าเองก็เปลี่ยนไปทุกขณะเช่นเดียวกับแม่น้ำแม้แต่เจ้าก็ไม่ใช่คนเดิมกับคนที่ถามคำถามเมื่อครู่นี้ลิเวเบิกตากว้างดังได้รับการปลุกให้ตื่นเขาเงียบไปแล้วก็มองเงาของตนในผืนน้ำซึ่งสั่นไหวไปตามกระแสน้ำที่ไหลไม่หยุดอาจารย์เอ่ยต่อเบาๆว่าทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลงใบไม้ผลิวานแล้วก็ร่วงน้ำค้างตกแล้วก็แห้งความคิดของเจ้าก็เปลี่ยนจากเมื่อครู่นี้แล้วจะยึดถือสิ่งใดว่าของเราได้อย่างไรในใจของลิเวเหมือนแม่น้ำที่สงบนิ่งแม้จะไหลอยู่ตลอดเวลาแต่ไม่ขัดขืนเส้นทางของมันทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงไม่มีสิ่งใดคงที่เหมือนแม่น้ำที่ไม่เคยหยุดไหลตัวเราก็เปลี่ยนในทุกลมหายใจเมื่อเข้าใจเช่นนั้นจงเรียนรู้ที่จะอยู่กับการเปลี่ยนแปลงโดยไม่ยึดติดเรื่องที่3ศิษย์โง่กับถ้วยชาชายหนุ่มคนหนึ่งผู้ใฝ่ในการศึกษาธรรมะเดินทางไกลจากเมืองหลวงเพื่อมาหาอาจารย์ท่านหนึ่งในสำนักที่ตั้งอยู่ในหุบเขาอันเงียบสงบเขาเคยเรียนมาหลายสำนักมีความรู้รอบตัวมากมายและมั่นใจในตัวเองอย่างยิ่งเมื่อมาถึงเขาน้อมคารวะต่ออาจารย์และกล่าวว่าข้าพเจ้าต้องการเรียนรู้ธรรมะขั้นสูงสุดได้ยินว่าอาจารย์คือผู้อย่างรู้ขอได้โปรดถ่ายทอดแก่ข้าด้วยอาจารย์ท่านเพียงยิ้มและไม่ได้กล่าวคำใดเคียวจึงเริ่มพูดถึงสิ่งที่เขาเคยเรียนมาพูดถึงแนวคิดเรื่องการปล่อยวางพูดถึงทฤษฎีสมองจิตใต้สำนึกและการบรรลุเป้าหมายเขาพูดอย่างภาคภูมิราวกับเขาเองคือครูอาจารย์พยักหน้าช้าๆแล้วเอ่ยขึ้นว่าเจ้าคงเดินทางเหนื่อยมามากแล้วข้าจะชงชาสักถ้วยอาจารย์ค่อยๆเดินไปยกกาและถ้วยชาอย่างใจเย็นแล้วเริ่มรินน้ำร้อนลงในถ้วยชาตรงหน้าชายหนุ่มชาไหลลงถ้วยจนเต็มขอบถ้วยแต่ท่านไม่หยุดยังคงรินต่อไปน้ำชาล้มออกจากถ้วยหยดลงโต๊ะ และไหลลงพื้นชายหนุ่มตกใจลุกขึ้นพูดอย่างร้อนรน
อาจารย์ถ้วยมันล้นแล้ว หยุดเถิด อาจารย์เงยหน้า มองสบตาชายหนุ่มนิ่งๆ แล้วกล่าวว่า เช่นเดียวกับจิตใจของเจ้า ที่เต็มไปด้วยความรู้ สัญญาความจำและความมั่นใจของตนเอง จะให้ข้าใส่ธรรมะลงไปในนั้นได้อย่างไร หากเจ้ามิยอมเทของเก่าทิ้งก่อนคำพูดนั้นชายหนุ่มชะงัก เขานั่งลงเงียบๆไม่กล่าวคำใด ในวันนั้นเคียวไม่ได้รับคำสอนใดๆเพิ่ม แต่เขาได้เรียนรู้บางสิ่งที่ไม่เคยพบในตำรา เขาตัดสินใจอยู่ต่อกับขั้นอาจารย์ แต่เปลี่ยนท่าทีใหม่หมด เขาเลิกถาม เลิกพูดในสิ่งที่ตัวเองรู้ และเริ่มฟังมากขึ้น เขากวาดลานวัดตอนเช้า ตักน้ำจากลำธารตอนบ่าย นั่งนิ่งใต้ต้นสนเงียบๆในยามเย็น เขาเริ่มเรียนรู้ด้วยหัวใจ ไม่ใช่แค่ความคิด เวลาผ่านไปหลายเดือน วันหนึ่ง อาจารย์เอ่ยขึ้นเบาๆ ขณะเดินสวนกันในสวน ว่าตอนนี้เจ้าพร้อมจะรับฉาแล้ว เคียวเพียงพยักหน้า ยิ้มเล็กๆ ไม่มีคำพูดใดอีก เพราะเขาเข้าใจว่า แท้จริงแล้วฉานั้นก็คือธรรมะ และธรรมะนั้นไม่มีรูปร่าง มีแต่จิตที่เปิดเท่านั้นที่จะรับได้ ข้อคิดจากเรื่องนี้ ในทางเซนการเรียนรู้ไม่ใช่การเพิ่มความรู้เสมอไป แต่บางครั้งคือการลบสิ่งที่ขวางทาง การวางความยึดมั่นถือมั่นผิดออก เพื่อเปิดทางให้ธรรมะ คือธรรมชาติที่มีรอบตัวที่แท้จริง ได้ไหลผ่านเข้ามา เหมือนถ้วยชาที่ไม่อาจรับน้ำใหม่ได้ หากยังเต็มอยู่ ถ้วยชาเต็ม อย่ารินเพิ่มอีกหยด ปล่อยให้ลดจึงรับได้อีกครา ใจที่ว่างมิใช่ใจโง่งม หากคือปัญญาที่กล้าเริ่มต้นใหม่ จบเรื่องเล่าในชุด เมื่อสิทธิ์พร้อม อาจารย์จึงปรากฏ หวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์และความสุข และพบกันในเรื่องเล่าต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ